มันตุกปะแชทไม่เด้งแฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาเพลงออกกันเอาอินทอปเลยโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจริงๆคือมันสตรีมมันสตรีมเมื่อตอน8 โมงเช้าของผมแล้วตอนนี้แม่งเที่ยงคืนแล้วเอ้ยไม่ดิตอนนี้มันบ่าย 2ของผมที่ไทยก็เที่ยงคืนใช่ไหมคือผมมีไปข้างนอกมาก็เลยโอเคตอนแรกกะว่าจะดูก่อนแล้วค่อยไปแต่ว่างานรีบ งานรีบแต่ว่าไหนๆก็มาละผมขออนุญาตเที่ยงคืนแล้วเอ้ยไม่ดิตอนนี้มันบ่ายโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแปะโค้ดก่อนมีอยู่3โค้ด เห็นเขาว่างั้นแต่ผมไม่รู้ว่ามันแจกอะไรบ้างนะแต่ว่าสักครู่คือจริงๆผมเอาแชทบล็อกขึ้นนะแต่ว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นวะเดี๋ยวผมต้องหาวิธีแก้กันเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองมาลองใช้กับสตรีมนี้ครั้งแรกก็ที่ผ่านมาผมก็ทำอย่างอื่นอยู่แล้วว่าไม่ได้สตรีมสักสตรีมเลยตั้งแต่หลังจากก่อนตัดแต้มมั้งใช่โอเคแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่เอาโค้ดแปะก่อนเดี๋ยวแปะไว้ที่แปะไว้ที่ตรงไหนดีเดี๋ยวผมแปะไว้ที่อุ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอ้ยสหายไม่สิ delete เดี๋ยวทำไมมันอย่างนี้วะเดี๋ยวนะขอไปเรียงมาใหม่กันแป๊บนึงรู้สึกว่าฮะไหนๆก็ไหนละ ฟังผมบ่นก่อนเป็นนิดนึงโอ้คือโคตรสวยเลยเว้ยคือพาร์ทตอนเฟสแรกของ 1.4ตู้จริงอะไรนะจริงเร็วเข้ามาใช่ไหมแล้วผมก็เปิดไปเว้ยแม่งโหลดเลทและเจผ่านมาใน ID หลักผมเลยไปเปิดใน ID ลองที่สมัครมาไว้ตอนแรก ไอเนี้ยก็คือเล่นเรื่อยๆซึ่งถึงจะบอกว่าเล่นเรื่อยแต่ว่าตอนนี้ก็เกือบจะครบหมดละก็เลยไปเอาจริงเร็วใน ID ลองก็ไม่มีปัญหาอะไรไปมาปุ๊บคราวนี้ผมก็อยากเล่นเซเล่ไงแล้วก็คือ ID หลัก ID หลักใช่แต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปที่ ID ลองคือ
ID หลักอ่ะมันจริงผมอยากได้ดาเมจน้ำแข็งใช่ไหมเพราะว่าคือตอนเนี้ยไอเดียทั้งไอเดียดาเมจน้ำแข็งมันไม่มีเลยเว้ยต้องบอกว่าDPA น้ำแข็งอ่ะมันไม่มีเลยเว้ยมันมีแต่แล้วแบบมันมีแต่มีนาแล้วคราวเนี้ยคือแล้วตอนที่เล่น Forgotten Hall อ่าช่วงแรกๆใช่ไหมก็คือรู้สึกอยากจะแบบว่าแยกร่างคาร่ามากเลยเว้ยคือแม่งเป็น8 ตัวที่แบบว่าเหนื่อยอ่ะ คือมันเป็นอย่างนี้เอ่อคือดาเมจกายภาพดาเมจสีขาวเนี่ยผมไม่เท่าไหร่แล้วแต่แบบแล้วคือผมตัวทำแบบดาเมจ5 ดาวอ่ะคือถึงจะบอกว่า5 ดาวแต่มันก็มีแค่2 ตัวเว้ยคือโทปาสเนี่ยคือตอนแรกคิดไปแล้วว่าอยากเล่นอยากเล่นเพราะว่าผมเกลียดหมูเว้ยคือแค่เห็นหมูปุ๊บอะผมก็อยากจะกดมาแล้วเว้ยอยากให้มันโดนย่ำยีมากแล้วก็แล้วตอนแรกคิดไว้ว่าจะเปิดทั้งจิงเรียวแล้วก็โทปาสเพราะว่าเพชรมันเหลือทั้ง2 ID ทั้งสองทั้ง180 โลไง คือผมเตรียมไว้เตรียมที่มันเป็นสีขาวไม่ดิเตรียมที่มันเป็นสีทอง100 โลเว้ยไป100 โลแล้วก็เตรียมที่เป็นสีขาวไว้อีกไว้อีก80 โลก็เตรียมไว้แล้วเว้ยก็คือข้ามก็คือแบบฟาร์มแล้วก็รีก็ขอมาเรื่อยใช่ไหมเตรียมไว้แล้วสรุปแม่งหลุดเลทเว้ยคือตอนแรกคือตอนเจพาดคือเจพาดตอนประมาณ40สีขาวแรกมั้ง มันออกมาเป็นเจพาดโอเคมันก็โอเคไงก็มันก็ถือว่าไม่ได้อะไรแต่ว่ามันก็นิดนึงก็คือแบบอยู่ๆโลที่กดไปมันก็หายไปเลยก็ไปกดคราวนี้ก็ไปกดคราวนี้ก็ไปกดใบสีทองพอกดใบสีทองไปปุ๊บกดสีขาวหมดเลยใช่ไหมไปกดใบสีทองปุ๊บแม่งหลุดมาเป็นเจพาดโอ้เจพาด E1 กูพ่อมึงคือแบบอยากจะบ้าตายอย่างสุดละเหี่ยใจโคตรละเหี่ยใจเลยแล้วก็คราวนี้ก็คือถ้าผม แล้วคราวนี้มันเป็นอย่างนี้ก็คือถ้าสมมติผมกดเอาจิงเรียวเลยใช่ไหมผมจะไม่มีเพชรพอกดโถปาด้วยผมก็เลยเก็บการันตีไว้กับโทปาแล้วผมก็เลยมาข้ามจิงเร็วในดีลัก แล้วก็ไปเปิดจิงเร็วในดีลองแทนคราวนี้ไอดีลองก็โอ้โหภาพเดิมๆเลยก็คือเปิดสีขาวไปก่อนใช่ไหมเปิดสีขาวไปปุ๊บในตู้ถาวรก็หลุดออกมาเว้ยเป็นเจพาดโอ้โหกูเลยเดี๋ยวจะเชื่อจากนั้นก็โอเคก็สีขาวก็หมดในดีลองใช่ไหมผมก็ไปเปิดในเปิดสีทองในดีลองโอเคมันไม่หลุดเลทมันออกมาเป็นจริงริ้วเลยก็โอเคก็ถือว่าโอเคแล้วคราวนี้ผมก็ไปเปิดตู้เซเล่ต่อเว้ยคือผมอยากเล่นเซเล่ไงแบบผมอยากเล่นเซเล่แล้วก็จริงริ้วไงคือไอดีลองเนี่ยผมอยากเปิดตัวที่แบบว่าไม่ได้อวยไม่ได้ชอบแต่อยากเล่นก็คือเป็นตัวที่ไม่มีในไอดีหลักแหละก็ไปเปิดเซเล่ไปไอสัตว์แม่งหลุดออกมาเป็นเจพาดกูเหลือจะเชื่อก็คือตอนเนี้ยช่วงเวลาประมาณแบบ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เจพาดรวมทั้งไอเดียไอดองไปแล้ว4 ตัวE1ทั้ง2 ID แล้วตัว5 ดาวที่เป็นตัวถาวรใน7 ตัว ไม่มีตัวอื่นเลยเว้ยไอดีหลักไม่มีแต่เจพาดไอดีลองดีนะที่มันมีการันตีตอนมันมีการันตีตอน40 โลแรก40 โลที่มันเป็นไม่ดิเป็น50ใน40 โลใช่ไหม50ใน40 ใบอันนั้นได้โบเนียมาถ้ามันไม่ได้โบเนียมาผมว่าผมน่าจะสร้างไอดีใหม่มาเล่นโคตรสวยกูเหลือจะเชื่อกูอย่างกูรู้สึกทำไมมันสวยได้สวยดีขนาดนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมโค้ดเป็นอย่างเงี้ยไม่ดิทำไมใช้มันเป็นอย่างงี้วะผมชิป enter ไม่ได้เหรอมันคนละฟังก์ชันกันเหรอช่วยไม่ได้ฮะจริงๆมันควรจะชิป enter ได้นะถ้ามันชิป enter ไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยลงทีละโค้ดแล้วกัน
อืมแล้วก็ปักหมุดมันปักหมุดซ้อนได้กี่ข้อความอ่ะอย่าบอกนะว่าได้แค่ข้อความเดียวสวยแทนที่ข้อความที่ถูกปักหมุดเออไม่เป็นไรไม่มีใครมาแชทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะโอเคพามา10 นาทีละเรามาดูกันเลยดีกว่าฮะโอเคเอออุ้ยกดผิดโอเคผมปักหมุดไว้ที่ข้อความแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ปักหมุดดิมันอยู่ในข้อความนะเอ่อ3 โค้ดคือจริงๆ คือจริงๆไม่ต้องชิป enter ก็ได้แหละแต่ว่าจะบอกว่าไงดีจะบอกว่ามันขัดตาผมประมาณนั้นแหละก็ค่อยก๊อปไปแล้วกันนะโอเคต้องบอกว่ามันมีวิดีโอคือผมเพิ่งตื่นเอ้ยไม่ดิตอนที่ผมเพิ่งมาดูเมื่อกี้ใช่ไหมเออเออมันมีอันนี้เข้ามาด้วยเออจริงๆเดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนไหมเดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนแล้วแหละอันนี้ผมดูไปนิดหน่อยละคือจริงอันนี้เป็นตอนที่ตอนในคอมพิวเตอร์มันเป็นภาษาไทยใช่ไหมแต่ว่าตอนอยู่ดูในโทรศัพท์มันเป็นภาษาอังกฤษเว้ยมันเขียนว่าเคปุสกูโซนปะใช่ไหมคือจริงๆอ่ะจะพอแปลไทยมาเป็นอย่างเงี้ยผมเพิ่งมาอ่านพร้อมกันนะก็คือมันเขียนว่าพวกมายาลาติการใช่ไหมคือมันก็ไม่ได้ผิดนะแต่ว่ารู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษดิมันเขียนเป็นแคปปุสคูล่าแคปปุสคูโซนใช่ไหมซึ่งมันมีละมันน่าจะลากเดียวกับภาษาสเปนที่มันคือแคปปุสคูล่าในภาษาสเปนแคปปุสคูเนี่ยเป็นภาษาคอนคอนเอ่อคอนติซอลไม่ใช่ดิน่าจะสักอย่างนั่นแหละแล้วค่อยแล้วภาษาแล้วฮงไคค่อยยืมไปแต่ว่าแคปุสคูล่าเนี่ยมันมีความหมายในภาษาอังกฤษก็คือมันแปลว่าทวายไลท์เว้ยหรือถ้าใครอ่านสไปซ์แฟมิลี่มาก็จะรู้ว่ามันแปลว่าสนธยาใช่ไหมในในภาษาไทยหรือก็คือประมาณแบบว่าหลังพบค่ำนิดนึงหรือก็คือเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะรับขอบฟ้าหรือก็คือแตะขอบฟ้าก็ได้ซึ่งมันก็อาจจะบอกได้ว่ามันอาจจะบอกได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่มายาลัตติการขนาดนั้นมันอาจจะไม่ใช่กลางคืนขนาดนั้นแต่ว่าโดยภาพนะโดยภาพที่ผมดูไปสักพักเนี่ยมันก็ดูเหมือนกลางคืนอยู่นะก็ก็ก็แล้วแต่เขาจะตีความใช่ไหมสนธยาของเขากับสนธยาของเราจะไม่เท่ากันเพราะว่าเพราะอย่างนี้ถ้าพูดถึงสนธยาของประเทศไทยก็คือมันคือช่วงประมาณ6 โมงถึง1 ทุ่มอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือช่วงนั้นพระอาทิตย์มันยังแบบมันจะแตะขอบฟ้าเว้ยแต่ว่าที่แบบว่าที่แบบพวกแบบเขตเหนือแบบประมาณโซน C เขตภูมิอากาศที่เหนือลัติจูดโซน A โซน B ขึ้นไปนิดนึงมัน6 โมงกับประมาณ6 โมงถึง1 ทุ่มของเขามันคือกลางคืนแล้วเว้ยมันคือพระอาทิตย์แบบมันเหลือถ้าจะเห็นพระอาทิตย์นะถ้าจะเห็นพระอาทิตย์ก็คือต้องเห็นในหน้าร้อนเว้ยอันนั้นก็คือพระอาทิตย์อยู่จนเกือบ2 ทุ่ม3 ทุ่มเลยเว้ยอันนั้นถึงจะเห็นพระอาทิตย์อยู่แต่ว่าถ้าสมมติพูดถึงแบบประมาณแบบฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวเนี่ยมันไม่มีทางมันจะเห็นพระอาทิตย์แบบว่ารับขอบฟ้าไปตั้งแต่เกือบถ้าฤดูหนาวใช่ไหมฤดูหนาวเนี่ยพระอาทิตย์มันรับขอบฟ้าตั้งแต่5 โมงแล้วเว้ยแต่ถ้าแบบเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยพระอาทิตย์มันจะแตะขอบฟ้าประมาณช่วงนี้แล้วมันก็จะมืดเร็วกว่าประเทศไทยคือในความคิดเรามันอาจจะไม่เท่ากันทวายไลท์ของเราอาจจะไม่เหมือนกันแต่ก็มาดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมต้อง
เอานี้กันเราต้องให้เกียรติต้นฉบับนิดนึงผมต้องให้เกียรติต้นฉบับนิดนึงที่หมายถึงเอานี้กันเราต้องให้เกียรติต้นฉบับนิดนึงที่หมายถึงแก้ไขนี่ไงโอเคทีผมต้องยังไงดีผมต้องเทเลอร์เนาะอุ้ยนะสักครู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวอุ้ยTaylor of the Crepuscle Zone yes sir โอเคไหนผมขอรีโอเคขึ้นมาละโอเคแล้วเราดูอันนี้ก่อนเนาะแล้วเราค่อยไปที่ไปที่อะไรวะไปที่and health. แล้วเราดูอันนี้ก่อนเนาะแล้วเราค่อยไปที่ผมขอแปะลิงก์ไปเรื่อยๆกันโอเคคือที่ผมแปะตอนแรกมันเป็นมันเป็นอะไรวะมันเป็นลิงก์พรีวิวใช่ไหมก็คือเป็น upcoming แต่ว่าไอ้เฮียแม่งไม่ต่างกันเท่าไหร่โอเคไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามานี่เลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราดูไปอยากเห็นด้านข้างไหมผมรู้สึกไม่ค่อยอยากเห็นด้านข้างเท่าไหร่ผมซูมเลยแล้วกัน
อเคแบบนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราดูนี้ก่อนโอเคมาเริ่มดูกัน Another anomaly in this shining universe. Since you do not understand the beauty, I will have to show you in a way that only a knight can. บอกเลยว่าใครอยากอะไรก็ได้ไปละผมไม่ละคนหนึ่ง The beauty ไม่ค่อยชอบใช้ติ๊ก is ต็อกอะไร eternal. Hey, we made it! What's up, guys? Most haunted place in the Lofu. Follow and share. Or else I'm gonna... ให้อยากรู้ไหมว่าคิวอาร์โค้ดนี้ปลายทางไปที่ไหนที่ไหนดีเนี่ยสมเสียครับ Yo, what's up? You're finally here. Captain Huohua, should we start the ghost talk now? Captain? เขาเป็นกัปตันเหรอ Just call me Huohua. มียันด้วยใช่ดูจากทรงละคือผมอะ Native humans means nothing to me. We play by our own set of rules. หรือว่าเฮ้ยมาทุกงานเลยพี่เดี๋ยวอะไรสภาพอีเวนท์ที่แล้วพี่ก็อีเวนต์นี่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะเพราะว่ามันทั้งบัฟสปีดบัฟคีบัฟบัฟเอดีคีบัฟทุกอย่างแหละมีหน้าตาเดี๋ยวอันนี้เป็นกิจกรรมใช่ไหมเขาบอกว่าอะไรอ่ะvideo creation inverse pi the 10 Lord commission command what the อะไรอ่ะ eradicate this demon มึงสั่งให้เดมอนไปทำเหี้ยอะไรทุกอย่าง and you are about to experience an otherworldly change ก็คือโอเคมันก็คือบอกว่าเป็นการผจญภัยใหม่แหละไม่บอกยากแล้ว ก็ให้เป็นประมาณว่าอารมณ์ให้ไปจับวิญญาณนั่นแหละครับประมาณนั้นก็เป็นกิจกรรมจับวิญญาณน่าจะนะอันนี้เป็นอะไรสักอย่างแล้วก็มีแดชบอร์ดที่บอกก็อารมณ์น่าจะเหมือนกับไอ้นั่นแล้วก็ New Event Icon Hey oh here เรามีบอกสกิลอะไรไหมไม่มีแล้วก็อันนี้อะไรอะไฟขับแบบเพิ่ม เขาเรียกเหรอเพิ่มต่อจากอันเดิมใช่ไหม to gain not only money and honor but also the comprehensive and long lost secret mixed material art ครับโอเคก็คือเป็นสถานที่ใหม่ไม่ใช่สถานที่ใหม่ดิก็คือต่อจากของเดิมที่มีแล้วก็อันนี้เป็นโลกใหม่เหรอโลก8ใช่โลกใหม่อะไรอะ Stellar Shadow Seeker คืออะไรอะ The photo taken the photo taken by 7 March 7 were unexpectedly damaged อะไรนะกล้าพูด and the image from the journey were continue อะไรอ่ะ by the dark shadow what
อย่าบอกนะ in order to the frozen memory you embark on a journey to restore the photo โอ้โหสภาพโอ้สภาพมึงบอกว่าทำรูปหายยังดีสักกว่าโอเคไม่เป็นไรถ้ามันได้ของผมก็โอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะอันนี้ก็คือของโลกใหม่แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเป็น Part of Darkness ก็คือเป็นlyrics ใหม่ใช่ไหม corrosion อ๋อน่าจะ lyric เพิ่ม follow up ปะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ๋อโอเคใช่ไหมวะถ้ากูจำไม่ผิดโอเคถือว่าได้อยู่ที่หมายถึงอะไรสักอย่างโอเคเราไปต่อกันที่ไลฟ์เลยดีกว่า The finest hand-picked, well-tied spring meets the chewiest brown sugar boba on the block, bursting with L-carnitine, flavor, and health. Immortal's Delight, the drink of diviners. Newsflash: the IPC will soon be เดี๋ dispatching. ยวคือผมอาจจะไม่ได้แปลตลอดไม่ดิผมไม่ได้แปลเลยดีกว่า Representatives to multiple worlds. The effort is part of a raft of new measures to encourage trade and strengthen friendship throughout the cosmos. The Genius Society's newest masterpiece, Simulated Universe World 8, is about to go live. Madame Herta has revealed that the project is about to enter the launch phase. For further details, don't forget to tune in to our program's follow-up reporting. Renowned songstress Robin has received an invitation to perform at Penacony's Charmony Festival. สภาพองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเขาต้องใช้คนจริงแสดงด้วยเหรอวะ ฮัลโหล ฮัลโหล ยอกเลยยันวะ Hello, my name is Hua. Recent days, the Xianzhou Luofu has reported an uptick in supernatural activity, with evil spirits wreaking havoc across multiple locations. The Ten Lords Commission has assured citizens that it is thoroughly investigating all incidents. This program will be bringing you the latest as the story unfolds. For more details, stay tuned for the upcoming Haunted Xianzhou special program. Beautiful creature, bless you for choosing to dally here. And I want to ask you, as a fellow entity of the universe, are you เกี่ยวอะไรกับนี่วะมันเกี่ยวอะไรกับ the goddess Night Sidra? of Beauty เที่ยมันเกี่ยวอะไรกับ Supernatural วะอาร์เจนตีนอะฮะ Another anomaly in this shining universe. Since you do not understand the beauty, I will have to show you in a way that only a knight can. อะไรของมันวะ The beauty is eternal. Hey, we made it! What's up, guys? Most haunted place in the Luofu. Follow and share. สภาพ Or else I'm gonna... I think I just... บัง Yo, what's up? You're finally here. Captain Huohua, should we start the ghost hunt now? Captain? ก็คือที่เราดูเมื่อกี้ Just call me Huohua. ฉันเป็นใครฉันทำอะไร
มันจะมีภารกิจเรื่องทางของหัว The fate of humans means nothing to me. ผมจะนี่โหวิญญาณผีว่ะ We play by our own set of rules. ครับสกูสอะไรอ่ะอ๋ออันนี้ก็คือโค้ดใช่ไหม107อันนี้107แล้วก็50,000 เครดิตได้อยู่ expire date อ๋อวันที่4เจเติมนี้นะ only one เปิดเขาครับข้าม Across the delve. เอ้ยเดี๋ยว Darkness falls across the delve as ghost fires dance. กูละเกียดเขาว่า darkness จริงๆเลยโคตรเดียวเลยแต่ว่าครับก็มันเท่เนาะ Whether or not your world has a midnight hour. Good morning, good afternoon, and good good afternoon evening. Welcome เดี๋ยว to เดี๋ยว the good morning, good afternoon, and good evening. good Welcome to the Inner Astral Peace Media's Haunted Cienjo special program. สวัสดีเลยก็สวัสดีสวัสดี Your host with the กูบอกเลย most มึงเพิ่งดู Whoa พวกคือเดี๋ยวคือตอนนี้นะคือตอนเนี้ยพวกแบบว่าเอ่อคนทำเขาเรียกอะไรวะคนที่แบบว่าคนทำเกมเนี่ยคือมึงเพิ่งดู Spy Family มาใช่ไหมคือในอะไรวะใน Summoner Swarm มันก็เพิ่งออกตัวละครที่เกี่ยวกับผีแล้วก็เป็นผีที่เกี่ยวกับเจ้าตัวโดแกปปี้เจ้าตัวโดแกปปี้ใช่ไหมมีหลอดโดแกปปี้มากับเจ้าหญิงโดแกปปี้ก็คือแม่งคืออาเนียกับบอนเว้ยคือสภาพนั้นเลยเว้ยแล้วก็คือแบบแล้วก็คือมานี่อีกสวัสดีไม่ก็สายยันสวัสดิ์เนี่ยคือแบบเดี๋ยวนะมึงเพิ่งดูสไปซ์แฟมิลี่กันมาใช่ไหมผมในขณะที่ผมยังไม่ได้ดูซีซั่น2มึงดูกันแบบว่าเดือดใช่ไหม For today's episode, we've invited เนี่ยน้องคัญญาเนี่ยมีข่าวเนี่ยหยอกนี่ถ้าสมมติว่า ไม่ได้ออกแบบโมเดลตัวละครกันมาตั้งแต่แรกใช่ไหม ไม่ได้ออกแบบคือคำพูดเนี่ยมันสามารถแก้ได้แต่ว่าพวกโมเดลตัวละครสกิลตัวละครอะไรพวกนี้มันต้องออกแบบกันมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมถ้าสมมติว่า คือแบบมันจะเหมาะเจาะได้ประมาณนี้ก็คือแบบ ถ้าสมมติว่าทำตัวละครแบบตัวเล็กๆแล้วก็มีเขาแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบว่าฟุ้งๆแล้วก็มีหมาเข้ามานี่คือใช่เลย two special guests. Together, Special guest, we'll be introducing you to the Cienjo's weirdest and most wonderful. Hi everyone! I'm the Galactic Baseballer! Speaking of weird and wonderful, Hey guys, ขอพูดจริง Grey Knife in here. It's an honor to be a guest on the 1.5. เดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไร Hey guys, Grey Knife in here. It's an honor to be a guest on the 1.5 Knife in special here. program. Oh, พี่น่าเชื่อ I mean, Owlbert's Haunted Oh. Cienjo special program. Huh? Owlbert, did you unlock a new skin? that's one way of putting it. Naturally, ครับ an anchor เพ of ราะว่า my standing needs to have ซิ the มูเลต best มาร์เก็ต wardrobe ทำให้ฉัน department in town. ราคาขึ้นแล้วก็ Now, มีของมา as our ซื้อยังไง audience will หย be อกไม่ well หยอก aware, the Cienjo is constantly roaming the universe, and the universe is filled with the unknown. It should come as no surprise then that the Lafu has had its fair share of strange encounters. And speaking of strange, the trailer we just witnessed gave us a sneak peek into a place of mystery, evil, and ghost fire. Fixtral Garden. I thought Fixtral Garden was just some old abandoned place on the Luofu. Why is it suddenly getting so much attention? Allow me to explain. A whileครับ back, ให้เขา the เล่าเลยครับ Artisanship Commission's creation furnace was shattered, and the heliobi trapped inside were able to escape. เฮลิโอบา Where they went to hide? น่า Yep. จะเกี่ยวอะไรกับพระอาทิตย์ปะเฮลิโอบายเดี๋ยวได้ Shattered. ผม And ก็ the ไม่ได้จำ heliobi ผมก็ trapped ไม่ได้ inside were able ผมก็ไม่ได้จำเกี่ยวกับแบ็กกราวด์สตอรี่ของเกมนี้สักเท่าไหร่ซะด้วยเฮลิโอบายเนี่ยจะบายเดียวกับบายโซนปะก็คือ
สิ่งที่ตรงข้ามกับพระอาทิตย์ อ๋อเหรอ อ๋อ ถ้าไอ้ดาวฮิลิโอบายนี่ก็คือไอไอลูกตาวะใช่ไหมเป็นพระอาทิตย์ที่กลับข้างเป็นลูกไฟที่ไม่ใช่พระอาทิตย์ อาจจะออกแนวแบบว่าพระอาทิตย์แผ่รังสีไอ้เหี้ยนี่ดูดรังสีทฤษฎีหลุมดำมาแล้วหนึ่ง หยอกนะหยอก Know where they went to hide? เมื่อ Yep. กี้ผมก็ไม่ได้ฟังทั้งหมดด้วย Fixtral Garden. I see. Wait, what's a heliobi? People say that the heliobi are the result of accumulated grievances. They can possess people, deceive the senses, affect the soul, and usurp the flesh. Those possessed exhibit bizarre มันก็คงเป็นพ behavior วก and กิกกี้ที่ restless อยู่ในเนี้ย thoughts. It's a truly frightening spectacle. But the creation furnace Đó wasn't ừ. exactly fragile. ดูทรงแล้ว How could it คราว just นี้ break? น่าจะ Rumor has it, the Artisanship เอ้ Commission's ยแต่ surveillance ไม่น่าคราวนั้นมันเป็น recorded a มันเป็นไอ้นี่ gray-haired นี่หว่า figure in dark clothing. ไปดูแล้วกัน Gray hair, dark clothing. Did they have a baseball bat? Hey, Yeah, don't yeah, pin yeah, this yeah. on me. The destruction of the creation furnace was a direct result of the Stellaron disaster. Right, Albert? Just tell us more about Fixtral Garden. Fixtral Garden has always been overflowing with yin energy, and the garden itself is littered with suppression towers, stone monoliths, and ancient trees. It's creepy enough in the อันนี้ day. น่าสนใจ When the sun goes down, things get a whole lot creepier. เอาเข้าไป The garden is layered and deceptive, and it's easy to lose your bearings. Since the heliobi moved in, it's probably the most dangerous ใช่ place อะ on the ถ้าอันตรายที่สุดนี้มันจะไม่มีแมป Heliobi ปลอม are experts มันจะไม่ when มี it แมป comes อื่น to ในเสียงตัว possession. ใช่ไหม And even พูด the เป็น most เล่นนะ experienced Wraith Wardens and Arumaton อ๋อนี่ไง Spectre นี่ไง Warden Spectral and Foil ผู้อิจฉาเหรอยูพู envoys can become their victims. When you can't tell your friend from your enemy, things tend to go south fast. ทำไมไม่ตีกันนะถ้ายังไม่ออก All ว่าเป็ that นมิส wasn't เตอร์ enough. ตี They กูทำไม say that Mara-stricken members of the Ten Lords Commission also wandered the garden. A word of advice? เทนหลอดเดี๋ยวนะ จะบอกว่าเทนหลอดแต่ว่าทำไมกูไม่เห็น Sounds เห็ like น great streaming material to me. I bet I could become the CNJO's Okay, number one streamer, streamer okay. in no time. สภาพ Funny you อันนี้ should คือแซฟประเท mention. ศจีนตัวเอง To เลยเนี่ย most people, Fixtral Garden was always a strange and desolate place that rarely got much attention. But now that stories are beginning to circulate, the situation has changed. Recently, the Cienjo's online forums have been filling up with posts describing supernatural phenomena in Fixtral Garden. Everything from self-playing violins to the wailing cries of vengeful ghosts. Unsurprisingly, Cienjo fans of the supernatural are loving every second. In my experience, forums aren't exactly the ก็ most คือเป็น reliable ภาร news กิจบุก sources. เบิกใช่ไหม Who cares if some of it's false? This is a hype train I can't afford to miss. Trailblazer, what do you think? Want to start a ghost hunting squad with me? Fire My- breathing, my- quiet band performances, headstands, balancing no acts, way. spear deflection, No sword way juggling, from my and mind. boulder smashing weren't enough, huh? Now you're an expert in ghost hunting? Who สุดท้าย said มัน I ก็ต้อง was เป็น an คนออกไปแล้วแหละ expert? ครับ เพราะว่ามันเขียนไว้แล้วว่าเป็นภารกิจบุกเบิกยังไงล่ะ นายหนีไม่พ้นหรอกมันคือชะ Well, ตา you กรรม better hope so. Speaking of which, in the brand new version 1.5 Trailblaze Continuance, a Foxian Tale of the Hunted, Foxian's the Tale. ghost hunting squad will be responsible for chasing down Heliobi, purging evil, resolving crises, and protecting the Cienjo. A Foxian Tale of the Haunted is divided into 5 chapters and starts off ใช่เหรอ with the ghost hunting squad facing an unusual danger and Sojourner's ghastly reverie. Once this chapter is complete, the story continues to unfold with twins, Precipient, Sword Essence, and Foxian Dream. 5 chapters, ถ้าพูด huh? ถึงจิ้งจอก คือใน3ตัวที่เห็นมาเนี่ย ตัวใหม่เนี่ยเราไม่เห็นเขาเรียกว่าเราไม่เห็นตัวที่สภาพเหมือนจิ้งจอกสักตัวเลยเว้ย
ลูกี้ควิดเองไอหนึ่งคืออาร์เจนตีเนี่ยมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความงามใช่ไหมกูว่าไม่เกี่ยวอะไรกับไอเนี่ยหรอกหรือเกี่ยววะก็ไม่แน่ใจแต่จิ้งจอกเนี่ยผมกำลังนึกถึงไอตัวที่มันมีหูอ่ะไอตัวที่มีหูของฮาบุก้าเมคาไอตัวที่มันยังไม่ออกมาเป็นตัวที่เราให้เล่นอ่ะที่มันโผล่มาในความทรงจำของจิงเร็วอ่ะที่เราเล่นกันตอน Companion Mission อ่ะผมนึกถึงตัวนั้นมากกว่าเว้ยถ้าสมมติว่าไอตัวนั้นไม่กลายเป็นเทนลอดซะเองล่ะน่าสนใจแล้วก็ครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันจะต้องถูกตีเหมือนกับคาฟกาที่ถูกตีมานานจน เราตีคาฟกามานานจนในที่สุดเขาก็เอาคาฟกาเข้าตู้สักทีแล้วก็มาดูกันว่าเราจะตีเทนลอดเนี่ยอีกนานแค่ไหนกว่ามันจะเข้าตู้แต่ดูทรงแล้วผมคิดว่ามันดูมีหูมีหางเว้ยแล้วมันมีหางเยอะด้วยมั้งใช่ไหมผมก็จำไม่ค่อยได้ละเดี๋ยวนะผมขอกันผมขอเอาภาพขึ้นมาก่อนเดี๋ยวนะผมได้แคปไปหรือเปล่าตอนนั้นฮาพูกาเมคานี่ไงเห็นไหมอุ้ยโอ้ดูจากตรงนี้มันไม่เห็นหางว่ะแต่แล้วผมไม่ได้แคปอีกภาพหนึ่งมาด้วยอีกภาพหนึ่งอะดูชัดเจนมากกว่าใช่แต่แบบใช่ไหมคุณว่าใช่ไหมผมว่าใช่ ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ แต่ดูจากสภาพแล้วมาเดี๋ยวพอเราเล่นถึงบทสุดท้ายแล้วก็จะรู้เองแหละว่าเขาเป็นใคร We'll be topping Xianzhou internet searches in no time. ครับ See? I knew we were on the same wavelength. In addition to Trailblaze Continuance, and together with Miss Gwen-Knifin, Trailblazers will also be facing Fixtral Garden dangers in both Lawfu Urban Legends and Ghost Hunting Squad missions. Cool. Cool. And I almost forgot to mention, during the Ghost Hunting Squad's Fixtral Exploration, Trailblazers can jointly manage Gwen-Knifin's socials. Posting threads is a great way to create discussion among Xianzhou netizens and fans of the supernatural. Oh, I can't wait. เดี๋ยว We're gonna get the whole ที่บอกว่าแฝดคนละฝาเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมบอกกูทีเมตามอร์เพเดีย Joe talking. ไม่ใช่ Seriously, this ไม่ is ใช่เม what. ตามอร์ดิมิด Wait. เมโตพีเดีย We're gonna get the whole ก็คือ Xianzhou talking. เป็นกระทู้เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเรื่องตำนานมิด รู้สึกว่ามิดมันมิดหรือไม่วะน่าจะมิดใช่ไหม MYTH เนี่ยน่าจะมันหมายถึงแบบตำนานเรื่องลึกลับนิทานปรัมปราทุกอย่างนะมิโตพีเดียก็นั่นแหละครับกระทู้เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ Seriously, this is once in a lifetime material. Yes, seriously. We gotta plug it for everything it's got. I'm talking daily updates, community engagement, all that good stuff. Once you get enough momentum, the fan base grows itself. Social media stardom is finally on the horizon. Oh, you know, Miss Gwen-Knifin, there's always room for creative talents at the IPM, and I don't want to toot my own horn or anything, but I've introduced a lot of big names to the company. The Albert stamp of approval goes a long way. Aw, thanks, Albert. I'm afraid I'm too invested in the Xianzhou for now, though. Good to know there's an offer on the table. Well, it's cool. I get it. But here's my card if you ever want a collab. Just give me a shout. Deal. Now, where were we? Oh, socials. Increasing your account's popularity level allows you to unlock more stories and events. Your ghost hunting. มันไม่ไอ้นี่เลยนี่หว่า skills will only improve as you unlock more suppression towers and take on new challenges. Not to mention, by completing limited time missions, Trailblazers can obtain the event light cone, hey, over here. What do you think, Guilings? Let's give it up for Guiling's generosity! Woo! Still, I hope the ghost hunting squad is up to the job.
Sounds like we'll have a lot on our plate. Don't worry. ฟ็อกเซียนเทล You might just be getting a helping hand from one of the เฮลิโอ Cienjo's บาย most เฮลิโอ formidable บายกับฟ็อก voices. เซียนเทลมันเกี่ยว Ten เกี่ยวอะไร Lords วะ Commission. ฮะมัน They're เกี่ยวอะไร the กันวะ judges of the จิ้งจอก Marstruck, กับเฮ the กับเฮลิ arbiters โอ of บาย life เฮลิโอ and พอส death. When it comes to warding off evil and expelling the supernatural, nobody does เทน it ลอร์ด like the Ten เนี่ยไอ Lords. เทนลอร์ดเนี่ย But ไอเทน despite ลอร์ด their ต้องมี reputation, 10 ตัวเว้ย shrouded in a กู certain ขอ amount of mystery. กูอยากเห็นหน้าทุกตัวก่อนวะ The เทนลอร์ดเป็น Ten ชื่อ Lords are เป็นชื่อแบบ Just ชื่อแบบ when I ของ thought 10 our คนกลุ่ม stream ของ couldn't 10 get คนหรือ any มันคือชื่อแบบ Well, ชื่อของ before คน you คน get หนึ่ง too ที่ excited, ชื่อว่าเทนลอร์ด I'd spend some Wait, time you getting see to that? know your assignee. เกี่ยวอะไร The กับฟ็อก Ten เซียนเทล Lords วะ have ฮัลโหล dispatched a trainee judge to assist the ghost hunting squad in investigating the fixed your garden situation. Trainee, huh? As long as they're confident in their abilities. Yeah, about that. อันนี้เป็นอีเกิลทีวีใช่ไหมอันนี้คือตีปกติใช่ไหมส่วนนี้คืออันติส่วนเมื่อกี้เอ้ยสรุปคือโอเคผมขอโทษครับ ดูจากทรงแล้ว อันนี้คือตัวปกติก่อนโอเคอันนี้น่าจะสกิล E เป็นบัฟอะไรทุกอย่างแล้วก็ครับน้องเขามีหางเว้ยและเนี่ยไม่ใช่มังกรแต่เป็นจิ้งจอกสรุปคือจิ้งจอกก็คือมึงนั่นเองหัวมึงใช่ไหมมึงชัวร์เลยอ่ะไอ้เนี่ยมึงแล้วมึงก็จะมีแฟดแล้วมึงก็จะมีบาเชื่อเลยมึงนี่เองฟ็อกเซียนเทลมึงนี่เอง เดี๋ยวนะถ้าการคาดเดาไม่ผิดพลาดมึงจะเป็นหน่วยปราบวิญญาณมึงจะเป็นหน่วยล่าท้าผีที่มาล่าตัวเองตอนจบมันต้องมีการล่าตัวเองเกิดขึ้นเว้ยเชื่อเลยแล้วไอ้พ่อนักเบสบอลแห่งกาแล็กซี่ก็จะทำเป็นบางอย่างแล้วก็เย่แฮปปี้เอนดิ้งชัวร์ Huahua is a win time. ไหนเดี๋ยวมีแบบชื่อฉายาอะไรไหมไม่มีเนาะเฮ้ยอ่านจีนไม่ออก English voice actor ใครก็สักอย่างเนี่ย abandons ผ่านความทรงจำเป้าวะ ไม่ใช่ผ่านความทรงจำความจำ remembrance abandons คือเฟื่องฟูไอ้เหี้ยเขาก็เขียนอยู่นี่หว่าเฟื่องฟูขอบใจกูไม่อ่านวะ Character following the path of abundance and a trainee judge of the Ten Lords Commission. Wait, is our tail on fire? Those are the spookiest looking flames Hello. I've ever มึง seen. มาล่าตัวเองใช่ไหม ใช่แล้ว Does เขามาล่า being ตัวเอง on ไงล่ะ fire help with ghost hunting? What are you two whispering about? Nothing. Just beginning to doubt her credentials. How did this little girl become a judge in the first place? ใช่ Good question. Huahua is essentially a magnet for evil. Something that comes in super handy Malá for theตัวเองสินะ Ten Lords Commission. They couldn't believe their luck. Sounds qualified. Of course. Talent comes in all shapes and sizes. The key is to bring the best out of everyone. Still, to her, Huahua's unique skill set isn't Unique skill. exactly a blessing. People say she Unique has the skill. worst luck on the Cienjo. ผู้เฉือน Always running into ไม่ใช่ ghosts, tripping over thin ยู air. ดีสกิล You เบล know เซ the มิว Well, ก็เป็นอัลติเมทสกิล If I spent my life running into ผม ghosts, จะเอา I'd ส probably ร้าง fall คน over a มั่ว lot ไม่ได้ too. นะ I remember one of my Guilings had the same problem. Lucky for her, one of my sponsors sells this amazing remedy that can. And we're getting sidetracked. Anyway, I only told you half the story. Bad luck, evil attraction, call it what you like. It all started from a single unfortunate event. เอา Oh, ล่ะ When Huahua was a little ใช่ younger, แล้ว her นี่แห tail ละ was กูบอก possessed แล้ว by a ห monstrous น่วยล่าท้าผี long-lived ที่มาล่าตัวเองไงล่ะ Any guesses? หน่วยล่าท้าผีที่มาล่าตัวเอง Bus. เฮ้ย That เป็นไปได้ very ว่า same ที day, ม the ยน Ten อาจ Lords จะ Commission ฟื้นคืนชีพ decided มาใน to แผ่นนี้ห seal รือเป the ล่า monster in its วิญญาณ hiding ถูกกัก place ขังในบริเวณนี้หรือเป and ล่า under their ใช่ wing. ไหมเทนหล่อ I แล้วจะ get แบบ it. So Huahua is kind of like a Ten Lords guinea pig.
I think Herta had a similar fate planned for me. That may have been part of it. เธอตายอีกแล้ว However, the Ten Lords realized that Huahua had the ability to pacify the monster. Naturally, anyone able to wield the power of a เนี่ยยิ่งพูด heliobus ก็ยิ่งแบบ was seen as a ยิ่ง potential พูดก็ยิ่ง weapon แบบว่า of มา war. ล่าตัวเอง But ชัดๆอะ she's just a baby. How Hey. could a scared little Foxian girl ever take on the responsibilities of the Ten Lords? Oh, Huahua's well aware she's a scaredy cat. That's why she watches so many horror mercia to train her courage. I guess you could call that fighting fear with fear. ไม่ You're all weak, พูดไปเรื่อย y'all. If that actually works, I'd have joined the Stellaron Hunters already. Practicality aside, Huahua's willingness to confront her. Joined the Stellaron Hunters already. You're all weak, y'all. If that actually works, I'd have joined the Stellaron Hunters already. Practicality aside, Huahua's willingness to confront her shortcomings is a true sign of professionalism. Not to mention, having spent more than a few years in the company of a heliobus, she's had to develop her own tricks for banishing evil. Huahua's basic attack, Banner's Stormcaller, can deal wind damage to a single target. Kind of looks like her tail is the one making the decisions. When using her skill, Talisman Protection, Huahua bravely brandishes her banner, restoring จะโบกธงอย่าง HP กล้า to หา a ญ single ally and เพื่อน adjacent อ๋อ teams. เพื่อฟื้น Are ฟู you ที sure she's not trying? HP to a single ally and ทำ adjacent ไมอยู่ teams. ใกล้เคียง Are you sure she's not trying to surrender? Huahua's ultimate tail spiritual domination can regenerate allies' energy and increase their attack. Whoa! So that's what a heliobus looks like. No wonder it took the Ten Lords Commission to seal it away. When under the influence of her tail, Huahua has a few special talents. After using her skill, she receives sacrifice life. Sacrifice life. After using her skill, she receives sacrifice life. Sacrifice life can grant allies a set amount of HP restoration at the beginning of their respective turns or when they use their ultimate. Nice. Not bad for a trainee, huh? This ghost hunting squad's gonna kick butt. Not bad. Of their sacrifice life can grant using her skill, she Wonder. back. Spiritual domination can regenerate allies' energy and increase their attack. Whoa! So that's what a heliobus looks like. เดี๋ยวนะ And increase their attack. Whoa! So that's what a helio. สรุปไม่ใช่ตาเดียวนั่น แต่เป็นไอ้นี่ที่ชื่อว่าฮิโรบาย เป็นจิ้งจอกหรอเหลือจะเชื่อเฮ้ยเหลือจะเชื่อ เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ผมกำลังเทียบอยู่ว่า ผมลองคิดดูว่ามันด้วยสกิลบัฟแบบเนี้ยมันน่าเปิดหรือเปล่าไงคือผมเนี่ยอยากได้จริงหยวน แต่คือใน1 แผ่นเนี่ยผมคือถ้าผม สามารถเปิดได้ภายในแบบ90 โลแบบเนี้ยผมก็ถือว่ามันก็ถือว่าดวงดีโคตรๆนะแต่ปัญหาก็คือมันน่าเปิดหรือเปล่าความไวฟูผมช่างมันก่อนแต่ว่า คือมันมีฟื้นฟูนี่แหละ ไม่มันมีรีเอเนจีนี่แหละเนี่ยฟื้นฟูพลังงานกับเพิ่ม ATK มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันมีฟื้นฟูพลังงานเนี่ยกับเพิ่ม ATK เนี่ยแล้วมันมีฮิลคือมันมีฮิลแล้วเราต้องไปดูเบสสแตทเลือดคือถ้ามันโอเคอะเราสามารถใส่แทนชิงด่วนได้อยู่นะแต่ว่าคำถามคือมันจะจริงกว่าหรือเปล่าคือแค่ทีมตอนนี้มันก็โอเคสำหรับผมแล้วนะอันนี้ผมกำลังพูดถึงในมุมมองของตัวบัฟนะแต่ว่าเพราะว่าแล้วก็แบบเทียบอันติของตัวนี้ คืออันเนี้ยมันต้องดีกว่าทิงหยวนอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันใช้คำว่า us ใช่ไหม for us ก็คือมันน่าดูจากทรงแล้วมันเป็น5 ดาวแล้วมันน่าจะเพิ่มให้กับทุกตัวและเพิ่มใน ATK แล้วก็เพิ่มพลังงานให้กับทุกตัวมันก็ต้องดีกว่าทิงหยวนอยู่แล้วแหละที่แบบว่าให้กับซิงเกิลทาร์เก็ตถูกไหมใช่ไหมถ้าสมมติผมแปลไม่ผิดผมฟังไม่ผิดถ้าผมฟังไม่ผิดนะ
เดี๋ยวคิส their ATK นี่ไง เนี่ย Visuals align energy and increase their ATK เนี่ยมันใช้คำมันใช้สรรพนามสรรพนามพหุพจน์อ่ะมันก็น่าจะให้กับทุกตัวถูกป่ะถ้ามันให้กับทุกตัวแบบนี้ปุ๊บอ่ะมันก็ดูน่าสนใจกว่าทิ้งเหยื่อนะถูกไหมแถมถ้าสมมติมันไม่บางกว่าถ้าสมมติมันไม่ได้คิดจากเบสสแตทของมันคิดจากเบสสแตทของอย่างอื่นหรือไม่ก็แบบคิดจากเบสอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วเลือดมันน่าจะสแตท5 ดาวมันน่าจะสแตทดีกว่าตัว4 ดาวเว้ยไอ้เหี้ยก็คือถ้าสมมติตอนตัวมันเข้าหรือแบบมันมีสกิลให้อ่านตอนเนี้ยมันน่าสนใจมากกว่าทิงหยวนตอนนี้นะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแบบเราสามารถแบบ ใส่ตัวนี้ลงไปเว้ยคือตอนนี้ผมมีทีมที่ไม่มีตัวฮีลอยู่แล้วไม่ดิต้องบอกว่าเป็นทีมอวยคาร่าเว้ยก็คือมีคาร่า มีคาร่ามีฟูเฉินแล้วก็มีแล้วก็มีทิงหยวนแล้วก็มีน้องแว่นน้องแว่นชื่ออะไรวะน้องแว่นเปล่าน้องเปล่าคือตอนนี้เป็นทีมที่อวยคาร่าหนักมากเลยแล้วถ้าสมมติว่ามันมีแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมแล้วเมื่อกี้จากสกิลมันมีลบดีบัฟด้วยเว้ย ใช่ไหมจากการใช้สกิลมันมีลบดีบัฟด้วยหมายความว่าถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเราไม่ต้องใส่ทิงหยวนเราไม่ต้องใส่เปล่าก็ได้แล้วเรามาใส่ตัวนี้แทนเป็น1 ตำแหน่งจากนั้นก็จะมีเราสามารถใส่ DPS ได้อีกตัวหนึ่งคือตอนนี้ปัญหาของทีมนี้ก็คือมันไม่ค่อยได้ใช้สกิลเว้ยคือประมาณว่าสกิลมันจะตัน5ไว้มากเว้ยแล้วคือตอนเนี้ยที่กดใช้สกิลมีแค่เปล่า ที่แบบกดใช้สกิลแทบทุกเทิร์นนะมีเปล่า1 ตัวเว้ยแค่ตัวนั้นตัวเดียวเลยแล้วก็คาร่าเนี่ยมันพอมันวนกลับมามันได้ใช้สกิลอยู่แล้วแหละเพราะว่าสปีดมัน90เองเว้ยแล้วตัวมันก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นตัวที่ต้องออกบ่อยขนาดนั้นเดี๋ยวมันแบบว่ามาใส่การโดนย่ำยีใช่ไหมก็คือจะกลายเป็นว่าผมสามารถใส่ตัวที่แบบว่าตัวใช้สกิลไปได้อีก1 ตัวแทนเปล่าได้เลยนะเพราะว่าเปล่ากับทิงหยวนเนี่ยไอตัวนี้ทำแทนได้ถูกไหมแล้วคราวนี้ผมมีทีมในฝันอยู่อีกตัวหนึ่งก็คือผมจะเอาโทปาดมาเล่น ถ้าสมมติเจอก็คือผมคือผมสามารถใส่ตัวแบบคือตอนเนี้ยผมไม่ค่อยไอตอนลงฟอร์เกเดนฮอลล์ไอทีมคาร่าเนี่ยผมไม่สนมันจะต้องมีทีมคาร่าแน่นอน1 ทีมเว้ยผมไม่สนใจว่ามันจะมีตัวที่แพ้สีขาวหรือเปล่าผมจะใส่แน่นอนอีก1 ตัวกับอีกทีมนึงก็คือเป็นทีมที่แบบว่าเล่นปกติก็คือใส่ตัวชนะท่าใส่ตัวนู่น ใส่ตัวที่เป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวที่แบบเฉยๆก็คือเป็นแต่ว่าซึ่งตอนนี้มันเป็นตัวที่แบบว่าอวยโทปาด้วยเป็นทีมที่อวยโทปาหนักๆอีกทีมนึงของผมนะผมสามารถเอาทิงหยวนเอาเปล่าเอาบลาไปใส่ในทีมโทปาได้ซึ่งผมมีความคิดว่าถ้าซึ่งผมมีความคิดว่าผมสามารถเอาโทปาสมาใส่ในทีมที่ผมอวยได้แต่ว่าก็มีอีกในนึงก็คือผมสามารถเอาตัวที่เอากินสกิลแล้วก็ทำดาเมจเอาโทปาสมาใส่ในทีมหลักได้แล้วก็ทีมรองผมก็เอาตัวอื่นๆไปลงในทีมล่างแต่ว่าประเด็นก็คือทีมล่างเนี่ยผมตัว DPS ของผมจะตัว4 ดาวเว้ยซึ่งไอตัว DPS 4 ดาวเนี่ยสแตทมันถามว่าดีไหมมันก็ not bad เนาะใช่ไหมแต่มันก็ not bad แต่ว่า ปัญหาอยู่ที่พอสแตทมันไม่สุดแบบเนี้ยถึงแม้ว่าสปีดจะพอแต่มันต้องวนหลายเทิร์นมาทำดาเมจเว้ยแล้วผมไม่ค่อยชอบตัวซิงเกิลดาเมจด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแต่ว่าที่ผมจะเปิดท่านนายพลหรือ general เนี่ยก็คือเป็นเพราะว่าพอเจอคือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าดาเมจมันไม่ทันคือมันแบบมันต้องกดสกิลทุกเทิร์นใช่ไหมแล้วคือสกิลมันก็นั่นแหละอย่างที่บอกคือมันไม่ทันจริงๆมันไม่ทันไซเคิลเนาะผมสามารถเอาตัวผมสามารถทำทีมอวย ทำทีมอวยท่านเจเนอรัลมาไว้อีกทีมหนึ่งได้แล้วก็ใส่แล้วก็เอาตัวที่แบบว่าทิงหยวนเปล่าบลาบลาไปลงให้กับท่านนายพลได้
น่าสนใจแต่คำถามก็คืออะไรรู้ไหมท่านนายพลเนี่ยท่านนายพลกับอ๋อไม่ต้องบอกว่ารู้สึกว่าหัวเนี่ยมันจะมาในพาร์ท2ถูกไหมท่านนายพลเนี่ยมันเป็นรีรันในพาร์ทในเฟสแรกเฟส2เนี่ยรู้สึกจะเป็นซิลเวอร์วูฟถ้าจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมดูสปอยมาไม่ผิดนะเชื่อเอ้ยแล้วผมอยากได้ซิลเวอร์วูฟด้วยไงแต่ซิลเวอร์วูฟเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเลือกระหว่างหัวกับซิลเวอร์วูฟผมเลือกหัวนะแต่ว่าผมต้องอย่าลืมว่าภาย 1.6 อ่ะ ผมมีตัวที่อยากได้ก็คือมีดรเรโชที่อยากได้กับไม่รู้ว่าอะไรจะรีรันมาถ้าเบสรีรันมาผมแล้วมันไม่มีตัวสีเขียวอื่นเลยที่เป็นแบบตอนนี้สีเขียวมันมีซัมโปกับดอนฮองใช่ไหมซึ่งอย่างที่ผมบอกดาเมจมันเป็นเมดีเพสไม่ได้เนาะใช่ไหมหมายถึงว่าแบบมันก็เป็นได้แต่ว่าเราต้องแบบบิลด์เซตให้เยอะกว่านี้ให้แบบต้องขอแบบเพิ่งรีลีกระดับหนึ่งนะถ้าเบสมาตอน 1.6 ผมก็น่าจะเปิดเบสมาก่อนแล้วก็ผมแต่ว่าเบสไม่ใช่ตัวที่ผมอวยผมคิดว่าผมน่าจะถ้าสมมติดรเรโชเนี่ยสกิลดีผมก็น่าจะเปิดดรเรโชมาก่อนซึ่งคำถามว่าทำไมผมไม่เปิดอีกตัวนึงที่เป็นน้องขาสวยผมไม่ได้ชอบใช่ผมไม่ได้ชอบ ก็ต้องดูแต่ว่าถ้าสมมุติว่าสกิลมันออกแนวแบบหัวอย่างเงี้ยที่แบบว่าสักอย่างหนึ่งอะที่แบบว่าเป็นตัวแบบเป็นตัวประสานที่ดีอะก็ต้องดูเพจกันนะไม่งั้นก็ต้องรอแม่งรีรันอะเพราะว่าแต่อย่างที่ผมบอกตัวที่ผมไม่ได้อวยมันเฉยๆอยู่แล้วมันไปเปิดในไอดีลองได้อยู่แล้วแล้วตอนนี้ไอดีลองมีการันตีผมเก็บได้ยาวๆเลย ผมเก็บการันตีได้ยาวๆเลยตอนนี้ไอดีลองก็คือแบบ 1.5 เนี่ยไอดีลองผมไม่น่าจะเปิดสักตัวแต่ต้องดูก่อนไม่แน่ผมว่าจะเปิดซิลเวอร์วูฟในดีลองว่ะผมเอาซิลเวอร์วูฟไปเปิดในดีลองดีกว่าแล้วก็ไอดีหลักก็รอรีรันแล้วกันนะถ้าอยากได้ก็รอรีรันแล้วกันนะลูกพี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามันจะยังไงเดี๋ยวเราจะวางแผน 1.5 ให้ได้เราจะวางแผน 1.5 ได้ดีๆแล้วก็ไปดูที่ 1.6 ที่ดีๆมาดูต่อกันดีกว่าtheir attack. Whoa! So that's what a heliobus looks like. No wonder it took the Ten Lords Commission to seal it away. When under the influence of her tail, Hua has a few special talents. After using her skill, she receives sacrifice. Under influence of her tails ก็คือหลังจากที่กดใช้อันติใช่ไหมเนี่ย Hua has a few special talent ก็คือจะมีความสามารถพิเศษ Hua has a few special talents. After using her skill ก็คือหลังจากที่สกิลเขาจะ receive sacrifice life skill she receives sacrifice life sacrifice เป็นการบอกว่า can grant analyze access small of HP restoration can grant allies a set amount of HP restoration at the beginning of แล้วก็บอกว่า in their respective turn when they use the ultimate ก็คือเขาใช้ ultimate ใช่ไหม effect the last เป็นเหมือนพาสซีฟเนาะ their respective turns or when they use their ultimate Nice เนี่ยแล้วก็ can dispel debuff แสดงว่า at the beginning of their respect แสดงว่าเดี๋ยวนะเนี่ยคือแบบโหมันน่าสนใจมากเลยนะ respective turns or when they use their ultimate Nice Not bad for a trainee คือแบบก็คือครับก็คือ 3 in 1 ฮิลล้างเนี่ยเห็นไหมฮิลล้างลบเพิ่ม ADK เพิ่มNG rate กูบอกเลยทีนวัน This ghost hunting squad's gonna kick butt. That's not all. Hua's technique
fiend impeachment of evil. Sends เทค her นิคทำไม่ได้ enemy นะ at all. What was technique? Fiend impeachment of evil. Sends her enemies into a horror-struck state and scatters them in all directions. When attacking a horror-struck enemy, there's a chance of reducing their attack. Oh, scaring away your enemies. Nice moves, Yeah. Wohua. Still not getting judged vibes, though. Hey, ฮิ easy ว on ล the บล้าง training. ฮิวลบ Of ล้าง course, บัฟ when you're ฮิ dealing วล with บล้างบัฟ Heliobah, the more ดี judges, the ฮิว better. ฮิวลบล้างบัฟ That's แปะ why the 10 lords ห้า appointed a seasoned Five veteran in to one. bring up the rear. I'm talking Five in about one. none other than Hanya. ต่อไปก็ฮันย่าใช่ไหม มีอย่างเดียวที่มันเพิ่มก็คือเพิ่มสปีดเพิ่มแม็ก HP แต่พวกนั้นคือตัวอื่นมันทำได้อยู่แล้วไงเนี่ยส่วนตัวนี้จะเพิ่มสปีดเพราะเผลอๆผมสามารถเอาตัวนี้มาใส่ในทีมคือตัวทีมเนี้ยคือประเด็นคือตัวเนี้ยผมเอามาใส่ในทีมอื่นเลยคือค่าล่างมันไม่ต้องการสปีดไงมันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แล้วตัวอื่นสปีดมันก็พอแล้วมันไม่จำเป็นต้องมันบนแค่ต่อมันก็ได้สกิลพอยต์อยู่แล้วไงเนี่ยทำก็คือมันเพิ่มเดฟไม่ได้มันเพิ่มเดฟไม่ได้เพิ่มปรับเดฟไม่ได้ปรับสปีดไม่ได้แต่มันสามารถฮิลได้มันฮิลมันลบมันล้าง มันฮิลมันลบมันล้างมันบัฟมันแปะ กูบอกเลย ดูจากทรงแล้วน่าจะต้องเปิดหรือเปล่านะเอาล่ะถ้าให้เลือกระหว่างท่านนายพลกับหัวผมน่าจะเปิดท่านนายพลก่อนคือตอนนี้โลของผมเนี่ยมันสามารถเปิดได้1ตัวแน่ๆถ้าท่านนายพลมาเร็วผมก็ แล้วมันไม่หลุดผมก็น่าจะพยายามเก็บเพชรให้เปิดหัวได้คิดว่าอย่างนี้ คือดีที่หัวเนี่ยมันมาเฟส 2คิดว่านะแต่ทำไมมันมาไอ้นี่มันมาแบบมันมาตอนแรกวะ Hanya is แต่ another ว่าจากแพทที่แล้ว จากแพทที่แล้วไอจริงมันเป็นแพทแบบว่า Historic Space ใช่ไหมซึ่งมันเป็นแบบว่า Future Market ของโทปาสซึ่งโทปาสมันก็มาเป็นเฟส 2 แล้วมันก็จริงอยู่เข้ามาก่อนดูจากทรงแล้วมันก็น่าจะเหมือนกันก็น่าจะไม่ผิดจากสปอยนะเท่าไหร่หรอกก็คือหัวเนี่ยมาแพท 2มาเฟส 2แล้วก็เฟสแรกผมน่าจะเปิดท่านนายพลก่อนจากนั้นผมก็จะไปเปิดหัวในในเฟส 2แล้วก็ซิลเวอร์วูฟผมน่าจะไปซิลเวอร์วูฟผมน่าจะไปเปิดในไอดีลองคิดว่างั้นแล้วก็ไอดีลองไม่ต้องเซเล่ก็ได้ ไม่ได้ก็เซเล่ก็ไม่ได้อยากเล่นขนาดนั้นแต่ว่าไม่เป็นไรไอดีลองผมไปอวยผมไปทำอันนี้ก็ผมไปทำเครื่องไม่ใช่เครื่องชิงแต่หมายถึงชิงเก๋ชิงเก๋หรือชิงเขอวะผมเนี่ยกำลังแต่รู้สึกมันเป็น UE ผมรู้สึกว่าแบบมันต้องออกเสียงว่าชิงเก๋นะแต่ว่ายังไงชิงเก๋เนี่ยผมน่าจะทำทั้ง2 ID แหละเพราะว่าดาเมจควอนตัมมันไม่ได้มันมีนิดนึงจริงดาเมจจินตภาพผมว่าไม่มีนะเนี่ยดาเมจจินตภาพผมรอดร.เดโชเนี่ยดร.แห่งเลขาคณิตเนี่ยคือผมเป็นพวกที่แบบเกลียดอะไรแล้วผมก็จะเอาตัวนั้นนะก็คือผมก็เกลียดเลขาเว้ยผมก็จะเปิดตัวที่แม่งใช้เลขาผมเกลียดหมูผมก็จะเปิดตัวใช้หมูครับ World Judge of the 10 Lords Commission. She's a physical type character, following the path of harmony. I remember that face. I saw her on the Return to Darkness light cone. Correctamundo. Rumor has it, she's one of 2 sisters dedicated to the work of the 10 Lords. She's responsible for predicting karmic offenses and recording corresponding judgments. Or to be more precise, Hanya reads the karmic sins of criminals and uses her oracle brush to record their punishment. เดี๋ยวนี้ยมบาลเขาหน้าตาน่ารักขนาดนี้แล้วเหรอวะฮะ She's good at her job and takes it super seriously. In the 10 Lords Commission, her reputation precedes her. Sounds like a 10 Lord celebrity. She's put in the hours, that's for sure.
In order to determine their sins, Hanya reads the memories of the Mara struck in the form of dreams. Cool. Memories of the Mara struck in the form of dreams. Cool. Reads the memories of the Mara memory from the dream สภาพอุ้ย struck in the form of dreams. Cool. Sounds like our ghost hunting squad just found its guiding light. No offense, Hua Hua, but those sound like credentials. Hey, enough with the เริ่มบูลลี่หัวแล้ว But speaking of credentials, it's time to see what Hanya can do on the battlefield. During her basic attack, Hanya uses her Oracle Brush to assault the enemy, dealing physical damage to a single target. She really lives by the pen is mightier than the sword, ส huh? วัสดิ์ผู้การรายงานจักรพรรดิยอก I'll get my coat. In addition to dealing physical damage to a single target, Hanya's อะไร skills, อะ Samsara อ๋อ Light, can inflict them with a burdened state. Ooh, is that เดี๋ยว Hanya's เดี๋ยว Can inflict them with a เดี๋ยว burdened เดี๋ยว state. สหาย Foreign state Samsara lock can inflict them with a burden state มันทำอะไรได้วะ เดี๋ยวสกิลนี้ถ้าผมต้อง ภาษาอังกฤษ Is that Hanya's way ไม่งั้น of เดี๋ยว marking enemies ได้เพลง prior to สวย sentencing? Pretty much. Allies inflict increased damage on เบ enemies ส marked attack with burden. สกิลอัลติเมท And if that wasn't enough, inflict increased damage on enemies marked with burden. And if that wasn't enough, after an ally launches a set amount of attacks on an enemy marked with burden, they recover a skill point. When the recovery skill point ใช่เหรอ Amount of attacks on an enemy marked with burden, เฮ้ย they recover a โอ้โห skill point. when the น่าสน going ใจ gets tough, Hanya's got your ball. ตัวนี้ไม่น่าจะอยู่ในทีม Hanya's ultimate, คาร่าของผม 10 แต่ว่า laws น่า decree, ไปอยู่ในทีม all shallow ที่มือได้เลย bait, can increase น่าสนใจมาก speed and เนี่ยเห็นไหม attack for a Increase single speed ally. decay of single release All shallow bait can increase speed and attack for a single ally. When Hanya uses her technique during exploration, she immediately launches an attack and inflicts burden on a random enemy. When the enemy won't budge, call in the judge. All that aside, in version 1.5, the new stagnant shadow, Shape of Perdition, will appear Shadow. within the Fixture Garden map on the Cienjo Lafu. เฮ้ยทำไมมัน Complete ไม่ the ใช่ของเดิม challenge วะ to obtain ฮะ new physical ascension โอ้ materials. โห Within the same map, we'll also be มึงจะให้กู welcoming Cavern of Corrosion, มึงจะสร้าง Path สักใน of ชาโดว์ขึ้นมาทำไมเยอะแยะวะ Darkness. ฮะ Complete the challenge คือ to obtain กูไม่เข้าใจ two brand ของ new เดิมก็ดีอยู่ cavern แล้ว relics, มึงจะให้กู prisoner ฟาร์มเยอะแยะทำไมวะ มัน deconfinement, มัน and Grand Duke มันใช้ทรัพยากรเป incinerated ลืองมากแล้วเว้ย tasks. มึงคิดว่าตัวหนึ่งมันใช้เยอะน้อยเหรอ Well, Mình thấy that giống just mà about nó- brings us to the final sections of our Haunted Cienjo Yeah. special program. Huh? Already? This program isn't nearly haunted enough ถ้า for ไม่ my ใช่ของซาว liking. บ้างนี่คือ Where are all the ghost stories? มึงจะทำแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ beautiful ไม่ได้ foxy นะ and มัน spirits จะเยอะ knocking เกิน on your นะแล้วมัน door จะ at เฟ้อนะ midnight. ไม่ใช่เฟ้อดิมัน That kind of มัน thing. I think มัน you're ทรัพยากรมัน thinking of a different สมมติมันแบบ program. ของหนึ่งอย่างเพื่อทำหนึ่งอย่างมันเปลืองเว้ยมันเปลืองจริงๆพี่ชาย Thanks again for พี่ไม่ watching เปลือง y'all แบบความ and จำของ don't พี่ go เหรอ anywhere. ฮะพี่ไม่เปลืองแบบความจำในเซิร์ฟเวอร์พี่เหรอ Following commercials. Hey, you there. Sick and tired of the daily grind? Had enough of running errands? อ๋อ Do อัน you นี้ long for rapturous applause and โอ้ย cheering ผมไม่ voices? ค่อยอยากได้ How ของ about ค่าเจดนี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่า self-confidence and a sense ผม of อยากได้ pride? Then ถัง do ลี we เนี่ย have an ถังลี opportunity for you? The Boulder Town Martial ถังลี Exhibition เขาเรียกอะไร is วะ now ถัง open ลีนั่นน่ะ for registration. Put ถังลี yourself to the test by ถังลีจี้ challenging อะ the best. This event will once again be ถังลี hosted จี้อะ by หมายถึง Scott จี้แบบ Business Alliance. Scott จี้ Business ลง Alliance. จี้ลงคาริกอะ Made for the จี้ champions. ไม่ได้จี้ลงดิ In จี้ order ล to งคาริก bring ดิ our จี้ลง audience ดัน a อะ brand new experience, this event will be adopting a simultaneous exhibition format. Use your fists to prove your worth.
Enter, I am the ultimate fighter. To register your name, could you be Boulder Town's new fighting star? คือมันคือผมสงสัยมันต่อหรือว่ามันเป็นอันใหม่แต่ผมคิดว่ามันน่าจะต่อนะมันต้องต่อดิใช่ไหมแต่มันเขียนมาเลยนะมาเชี่ยว exhibition could you be Boulder Town new น่าจะอันใหม่แหละดูทรงแล้วแต่ว่าอยู่ที่เดียวกันกับไฟขับไม่รู้อะรอมาอ่าน A stellar Shadow Seeker recruitment announcement. March 7th, member of the Nameless has put out a cordial invitation for anyone able to restore her photographs to the way she remembers them. The images in question were inexplicably damaged. I lost all kinds of cool pictures. Beautiful scenery, strange encounters, you name it. There's a big reward for anyone that can help me restore the images. Actions speak louder than words. Miss March's memories are in your hands. ให้ของมากูก็ดีใจแล้ว Madam Herda of the Genius Society is about to launch unlimited beta. Will have their costs covered and progress saved for future iterations. In order to most mysterious place in the universe, Herda's office. Test participants will be rewarded with a brand new Pentagony Land of the Dreams and Firmament Frontline Glamoth Planar Ornaments. What are you waiting for? Get testing! Good news! The Planar Fisher and Garden Plenty events are about to begin. It's the version you know and love. Let the computer do the hard work for Event Double Reward 3 minutes and get your hands on double rewards together with Argenti. One must explore the essence of beauty to appreciate the depth of chivalry. Yes, it is I, your beloved avian servant. Welcome to Interastral Peace Media's second special program, Legend of Cosmic Beauty. In today's program, we will be introducing a new friend of the universe. Yo, how's my favorite audience doing? Great to see you. We've hardly been gone, and Albert here's already had another wardrobe change. Perhaps you didn't get the memo, but we're about to be discussing a night of impeccable elegance. It's time to... It's time to get fancy ดูโก้ สภาพ to get fancy. So, without further ado, allow me to introduce a member of the Knights of Beauty, Argenti! Shanty Argenti is a physical type character following the path of erudition as a devoted admirer of a drill of the Physical type character following the path of erudition as a devoted admirer of a drill of the beauty. Argenti spends his life roaming the universe and extolling their name. Ah, so the simulated universe occurrences Curio, Robe of the Beauty, and Knights of Beauty to the rescue. They're obviously related to the Knights, right? Running into the Knights of Beauty while testing the simulated universe is always a blessing. Those guys are a lifeline in a tight spot, especially when I can't get enough path resonance. Treating people with courtesy, helping others as a matter of principle, and offering sincere praise to all things in the universe. Such is the code of conduct that Argenti lives by. In the simulated universe, not every helping hand is benevolent, but those provided by the Knights are beyond question. May the names of Argenti and the Beauty be blessed for all eternity. Speaking of which, Albert, what was that Planar Fissure and Garden of Plenty commercial all about? Well, Argenti magnanimously answered our call and agreed to appear in our commercial as a corporate ambassador. Oh, and I nearly forgot our end of the bargain. The IPM acknowledges that Adrilla the Beauty is the most peerless beauty of them all. Albert, what did you get yourself into now? No need to worry.
Just a little two-way back scratching. Okay. Kind of TMI. But I still don't really understand the concept of the beauty. Allow me to explain. Adrilla's beauty permeates everything. Take Argenti, for example. From his daily armor cleaning routine to his constant grace, all of it stems from his pursuit of the beauty. Elegance is Argenti's middle name and even manifests itself in his combat. คนภาค Argenti's เนี่ย basic attack คนเขียนบทอะมึงต้องเพิ่ง fragrance ดูอา can เนีย deal มันแน่ physical damage to a single target. His skill, Justice Hereby Blooms, Justice. can deal physical damage to all enemies. Nice. ก็พาปัญญาเนาะ Man, I wish I looked that elegant in combat. Argenti's ultimate is pretty unique, triggering different effects depending on the amount of energy consumed. Such is the manifold beauty. ฮะมันจะสร้างเอฟเฟกต์ที่ต่างกันไปโดยขึ้นอยู่กับสัดส่วนพลังงานที่ใช้ What Depending on the amount of energy consumed. Such is the manifold beauty of Adrilla. มันงามยังไงวะ Consuming a small amount of energy, Argenti's ultimate, for in this garden supreme beauty bestows, can deal damage to all enemies. When consuming all energy, Argenti's ultimate becomes merit หมายความว่า bestowed ใช้ in ท่าไม่ได้2 รอบ my ใช่ไหม garden, which deals greater damage. It also inflicts additional damage on a random target. Huh? Wait, so you can choose how much energy to release? That's not all. Argenti's talent, Sublime Object, can allow Argenti to regenerate additional energy and obtain a stack of self-cultivation. Self-cultivation can increase Argenti's crit rate. Oh, so the more self-cultivation, the fiercer his attacks. Or to เมื่ put อ it เกมนี้ another รู้ way, ว่าปั้นอัตรา Argenti needs ขี่ to ยาก attack as กู many ก็ทำตัว enemies แบ as บขี่มา possible. เยอะๆซะเลย The greater the number of enemies, the faster his energy regeneration, and the stronger his combat. Exactly. Stronger combat, faster energy regeneration, more enemies to attack. Argenti giving erudition vibes. I'm here for it. Argenti's technique, Manifesto of Purest Virtue, can daze enemies within a set range. Dazed enemies are unable to launch attacks. Attacking a dazed enemy to enter combat not only deals damage to all enemies, but also regenerates Argenti's energy. Woo! Argenti is kinda handsome. I'm feeling a little dazed myself. They say looks can kill. That's true.ก็ตาม That นั้นแหละครับ Argenti fans are in for a fatal surprise in ก็คือเป็น version ภารกิจเพิ่มพลังที่จะมาก่อน 1.5. In Night of Universal Hallucinations, Trailblazers will encounter Argenti en route to a Washtopia. Wait a second. A wash a what now? I shower every day. Slow down there, Trailblazer. Have you ร้อนตัว never นะมึง asked yourself how the Astral Express stays so clean and shiny? Because Pom Pom's always cleaning up after us? It's because the train stops at Wastopias along its journey. Wastopias specialize in cleaning interstellar craft. There are all kinds of fast-acting, lemon-scented, antibacterial... We're getting off topic! All you need to know is that the encounter with Argenti is one of excitement and wonder. And a little bird tells me he's set for a showdown with the entire crew. I don't get it. Why are we always either in a fight or on the way to one? A fight, you say? ทำไมวะ Far too poor a term. What you meant to say was a chivalrous display of gentlemanly fortitude. Anyway, Argenti only challenges those who he deeply respects. Ah, you mean that the illustrious galactic baseballer's reputation doth precede one? Sure. Anyway, with the Drilla's blessing, let's move straight on to the version 1.5 warp events. Finally! First off, during the first phase of version 1.5 in the character event warp, Bloom and Gloom. The Yeah. first phase of warp events. Finally! First off, during the first phase of version 1.5 in the character event warp, Bloom and Gloom. อย่าบอกนะ โอ้ชิบหายแม่งมาก่อนไอเวน Trailblazers can obtain the the limited hell? 5-star character Wah-Wah. Yours, my favorite scaredy cat trainee judge! During the second phase of version 1.5, we'll be welcoming 2 character event warps in Thorns of Scented Crown. Trailblazers เดี๋ยว can อย่า obtain บอกนะว่าครึ่งแรกไม่มีจริงอยู่นะ
character event warps. In Thorns of Scented Crown, Trailblazers can obtain the limited 5-star character Argenti. Our knight in shining armor! Meanwhile, in Contract Silver Zero, Wolf. the familiar face of Silver Wolf will be joining the warp. Not to mention the 4-star character Hanya, ฮะ will เดี๋ยว be 5-star อย่าบอกนะ character Hua โอ้ Hua. ยเที่ยมึง Yes, my favorite ส้น scaredy เท้า cat มากเลย trainee เนี่ย judge. มึงเอา During ฮั the นย่า second ไปไว้ phase of version โอ้มึง 1.5, we'll be welcoming 2 character event warps. เชี่ยเกม In Thorns กู of อยากจะ Scented ด่ามึง Crown, ว่ะ Trailblazers กู can อยากจะด่า obtain มึ the งจริงๆ limited เลยว่ะ 5-star เฮ้ยกู character Argenti. Our knight in shining armor. โอ้มึง Meanwhile, มึ in งการตลาดมากนะ Contract อย่างเงี้ย Zero, the familiar face of Silver Wolf will be joining. Meanwhile, in Contract Zero,การตลาด the familiar face of Silver Wolf will be joining the warp. Not to mention the 4-star character ด่าแบบให้ Hanya, เปิด who ประ will ตู be เลยวะเนี่ย appearing in both the aforementioned second phase character event warps. เขาไม่ได้แบบ Long time no see, Silverwolf. I wonder if her game accounts are doing any better. You want to ask her the next time you see her? You first. Now, it's time to take a look at version 1.5's light cones. In the first phase of version 1.5, the drop rate for the 5-star light cone, Night of Boostation. Fright, will be boosted. While in the second phase of version 1.5, the 5-star แสดง light ว่าจริงหยวนไม่มีอะดิ cone โอ้โหจบแล้ว instance สหาย before gaze will enter the light cone event warp. At the same time, the drop rate for the 5-star light cone Incessant Rain will be boosted. All aboard. จบแล้ว The train งั้น โอเค งั้นเราก็สามารถต้องดูก่อนว่าซิลวูฟเนี่ย เราสามารถเก็บเพชรทันหรือเปล่า แต่หัวเนี่ยคงจะเปิดแล้วล่ะเพราะว่าไม่มีจริงหยวนมาคอยแบ่งเพชรแล้ว และเหี่ยใจว่ะ warp. At the same time, the drop rate for the 5-star light Silent cone Incessant Duel. Rain will be boosted. All aboard. The train is about to make the jump. แม่สปอยมี Here's ผิด some พลาด other cool stuff. Starting from เสียดาย 1.5 within the team selection งั้น and ถ้าสมม character ติว่า ascension screens, every character will have brand new Huh. voice This is a lines. มี different เสียง kind ภาค of ด้วยเหรอ arena. Promoted again? Is that good or bad? Is that Huohuo's ascension line? Ah. So cute. ไอ้เหี้ยมึงก็ Wait, พิมพ์ไปเรื่อยนะ if a character's already fully ascended, can we still hear their line? We got you covered. All audio lines get saved in the index. You can listen back at any time. ก็ต้องดูแพท Here's 1.6 ว่าอะไร something จะรีมา else. In version ดูจากทรงแล้ว 1.5, we'll also be seeing a Sele, guest book Silver feature update. If โอ้ผมก็ไม่ทัน Trailblazers แผ่ are นแรก ever เลยดิ curious to check อะไร which ต่อ friends อะ have visited the Express, the guest book has a record เซ and เล่ message ซิลเวอ from ร์แล้ว each แล้ว visit. อะไรอ่ะ Such a neat idea. เซเล่ซิลเวอร์แล้วอะไร The วะ Forgotten Hall will also Jing be Yuan ปะ receiving updates ใช่ in ไหม 1.5. First up, in Forgotten ก็ Hall คงต้องเก็บ combat, Trailblazers can now choose to re-challenge. Re-challenge? It's like this. If things aren't going too smooth when challenging a certain stage, Trailblazers can choose to return to the Forgotten Hall map and restart the challenge. When re-challenging, previously used technique points are replenished. Almost forgot to mention, stopping and restarting a challenge in the second half of a stage doesn't mean you have to redo the first half. อันนี้ดี That is a relief. อันนี้ดี And when อันนี้ entering ดี the Forgotten Hall, อัน your นี้ดีบอ combat กเลย lineup for each stage is now remembered. Regardless of whether you met with victory or defeat, อันนี้ก็ดี your previous lineup will be waiting for you on the preparation screen. No need for manual selection. Now that's my kind Yum. of update. Can't Yeah, waitความ for เจริญ Trailblazers to give it all a spin. The Forgotten Hall is an important system within the game. Updates will continue to be rolled out, so stay tuned for future versions. Well, นี่แหละค looks วาม like เจริ it's ญ time for our final redemption code. See you on the other side, Trailblazers. โอ้โห ไม่มีถังลีจี้ เกม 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 โอ้โห เกม เอาถังลีจี้มาให้กูดีกว่าอย่างเงี้ย โอ้มึง Hey folks, I'm back.
You're อะไร just อ่ะ in time to help us wrap up version 1.5 special program. Aw, is it that time already? I was just getting started. Be my guest, Trailblazer. This owl is ready to flap. Aren't you forgetting something, Albert? I'm pretty sure you didn't mention the thing. Thing? What thing? That thing. อะไรนะ The thing. Thing? What thing? That thing. อะไรวะ Winky. Gift of Odyssey. Oh, How could I I forget? can. In version 1.5, Trailblazers can get their hands on 10 warps through the check-in event. There it is. Heck yeah! Gotta love a check-in event. And that's not the only thing to love in version 1.5. โอ้ Anything in today's IPM ทุก program คนไม่มี tickle ดาเม your จสายฟ้า fancy มาแท guys? น You ที่ had เซอร์ me วอล at สินะ Ghost Hunting Squad. I am so ready for a spooky stream. เดี๋ยวนะ Sign me up. 1.6 As นี้ for me, มันต้องเป็ it น was all about those unique characters. Huohuo's tail backstory, Hanya's 10 lords expertise, and Argenti's mysterious search for the beauty. Can't wait to see ต้อ them งเป็ in นตัวที่ต่อจาก person. ซิลเวอร์วู Couldn't ฟ have คือ put อะไร it วะ better myself. จิงหยวนใช่ไหม And with that, บอกผมไม่ชื่น Trailblazers, ใจทีว่า I เขา bid คือจิงหย you วน a peaceful onward journey. เดี๋ยวผมขอไล่ก่อนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเออเออโอ้ยผมก็ เดี๋ยวนะ ผมมาทันตอน 1.3 ผมมาทันตอน 1.3 คือแล้วเป็น 1.3 ครึ่งหลังคือฟูชวนครึ่งแรกเป็นอิมิวิเตอร์ลูนาเอะหรือเจ้ายนต์ก่อนหน้านั้นเป็น 1.2 ใช่ไหม 1.2 มันก็จะเป็นถ้าให้เดามันน่าจะเป็นท่านนายพลกับเบลดที่มาพร้อม ที่มาในแพท 1.2 คิดว่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวนะ ตัวจากเบโลบอกตัวจากคาริโอซิกเนี่ย ที่เป็นตัวตู้กิจกรรม คือมีแค่เซเล่ตัวเดียว ใช่เหรอ เดี๋ยวไม่ดิ เดี๋ยวนะจริงหยวนมาก่อนคาฟก้าหรือเดี๋ยวซิลเวอร์วูคาฟก้านี่มันมาพร้อมกันมาวะหลัวชาด้วยเดี๋ยวนะผมตามไม่ทันแล้วอะเดี๋ยวผมตามไม่ทันอะแบบนะเดี๋ยวนะ ผมชักงงละผมขอฮอนคายสตาร์เรลแบนเนอร์เชี่ยอันนี้1.4 เดี๋ยวโอเคนี่ไง เดี๋ยว1.3 มีลูนาเอะมีฟูชวนอย่างที่คัดนี่ไงคาฟก้ามา 1.2 เบลดมา 1.2 หลัวชาซิลเวอร์วูฟนี่ไงกูก็ว่าทำไมกูจำจากเซเล่เป็นจริงหยวนมาตั้ง 1.0 มันเอาซิลเวอร์วูฟมาก่อนมันเอาซิลเวอร์วูฟมันข้ามท่านนายพลกูไปมันข้ามท่านนายพลกูไปแล้วถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันข้ามท่านนายพลน่ะโอเคก็ต้องมาหวัง 1.6 กันว่ามันจะข้ามอะไรไปหรือเปล่าหลัวชานี่ผมคงไม่เปิดหรอกเพราะว่าไม่ได้อวยคนแบกลงศพไม่ได้อวยแล้วก็ไม่ได้ชอบผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวที่เหมือนหลัวชามาในข้างหน้า
แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน น้ำตากูจะไหลวะกูโดดข้ามตูนี่ว่ะโอ้ยครับกล้ากูก็ไม่ได้ชอบมันจะข้ามไฟเบรดเลยวะเนี่ยโอ้แล้วมันข้ามถ้ามันข้ามไฟเบรดกูก็สวยดิ กูก็สวยดิอยากได้ดาเมจน้ำอยากได้ไม่ใช่ดาเมจน้ำแข็งนี้ต้องบอกว่าดาเมจลมที่สวยๆกับดาเมจสายฟ้าที่สวยๆอยากได้จริงอยู่วะเนี่ยสภาพครับก็ตามนั้นแหละครับก็ทำอะไรไม่ได้มันมาอย่างเงี้ยก็ต้องรอ ก็เก็บเพชรไปเรื่อยๆแล้วกันนะถ้าตอนแพท 1.6 ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมก็น่าจะเปิดดร.เลโชแหละแล้วถ้าสมมติมันเอาตัวรีรันที่ไม่ใช่จริงหยวนกับเบลดมาผมก็คงไม่เปิดอ่ะผมก็คงเปิดแค่ดร.เลโชแล้วก็ข้ามอ่ะ โอเคก็จบแล้ว ได้เหี่ยใจเนาะโอเคสรุปก็คือก็จะเปิดหัวในแพทนี้ซิลเวอร์วูฟดูก่อนว่ามีอารมณ์เปิดไหมแต่ไม่น่า แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะอยากเปิดเท่าไหร่ถ้าเบสพอก็คงเปิดแหละแล้วก็ไปดูว่า 1.6 มันจะเป็นไร ก็คงจะอารมณ์ประมาณว่าตอนไลฟ์แพท 1.6 มาใช่ไหมแล้วก็ดูแพท 1.6 ก่อนถ้าสมมติไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าสมมติ 1.6 ตัวรีรันไม่ได้สวยงามมากแล้วก็จะเปิดแค่ ดร.เรโชในแพท 1.6 แล้วเราก็จะเอาเพชรในแพทเพชรที่เหลือจากตอนนี้มาเปิดซิลเวอร์วูฟให้มันออกมาซะจากนั้นเราก็จะได้เลยโอเคสวยงามโอเคจากนั้นกิจกรรมก็อย่างที่เห็นก็ตามนั้นเลยครับโอ้ยรู้สึกผิดหวังกับโค้ดนิดหน่อยแต่ก็เขาให้มาก็ตามนั้นแหละครับโอเคไว้เจอกันที่สตรีมหน้าสตรีม Summoner War แล้วเราก็มาเชียร์คนไทยไปพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็